สวัสดีครับสรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่18ตุลาคมปี2568ผมได้รวบรวมข่าว Apple นะครับในช่วงนี้ที่ผ่านมาหลักๆก็มีข่าวเยอะแยะมากมายเลยมันมีข่าวเยอะจริงๆผมคัดมาเฉพาะที่น่าสนใจแล้วถ้าใครอยากดูเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ iPhonemon.net รวมถึง Facebook iMod ของเราด้วยนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับข่าวแรกกันเลยนะครับข่าวแรกก็คือเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเรียกบริการของ Apple นะตอนที่ Apple ปล่อยอัปเดต iOS 26.1 Developer Beta 3 ออกมานะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือตัว Apple TV Plus Apple เปลี่ยนทั้งโลโก้รวมถึงชื่อด้วยโลโก้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะถ้าเป็นโลโก้ของแอป Apple TV นะครับจะเป็นไอคอน Apple แล้วก็ตามด้วยคำว่า TV ที่เป็นสีขาวแล้วก็พื้นหลังเป็นสีดำแต่โลโก้แบบใหม่เนี่ยจะเป็นสีแบบเหมือนรุ้งๆมีเกรเดียนเข้ามาหน่อยเพิ่มความหลากหลายและความน่าสนใจมากขึ้นนอกจากตัวแอปที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับตัวชื่อบริการ Apple TV Plus เนี่ยก็มีการตัด plus หรือว่าตัวบวกออกไปให้เรียกว่า Apple TV เฉยๆตอนนี้โอ้โหบันไลเลยเพราะว่าคำว่า Apple TV เนี่ยถูกใช้เยอะมากอย่างแรกคืออะไรคือกล่อง Apple TV ที่เป็นฮาร์ดแวร์นะอย่างที่2คือแอป Apple TV ก็ใช้คำว่า Apple TV เหมือนกันอย่างที่3เนี่ยก็คือตัวบริการนะครับ Apple TV Plus เหลือแค่คำว่า Apple TV ถ้าเราพูดบอกว่าไปซื้อ Apple TV กันเถอะอย่างเงี้ยมันก็เริ่มงงแล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีคำถามนะครับที่ไปถามเอ็ดดี้คูนะครับเป็นผู้บริหารของ Apple ว่าทำไม Apple เนี่ยถึงตัดคำว่า plus ออกเอ็ดดี้คูเขาได้ไปออกรายการพอดแคสต์นะครับแล้วก็ให้คำตอบว่าปกติแล้วเนี่ยคำว่า plus ที่ Apple ใช้ในบริการเนี่ยจะให้คนเนี่ยเข้าใจว่าเป็นบริการที่เป็นแบบจ่ายเงินอย่างเช่นตัว iCloud Plus Apple News Plus อย่างเงี้ยคำว่า plus เนี่ยก็คือลูกค้าเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเพื่อเข้าถึงบริการเพิ่มเติมแล้วก็คำว่า Apple TV Plus เนี่ยก็เหมือนกันเป็นบริการสตรีมมิ่งที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินเพื่อรับชมแต่ทีเนี้ยคำว่า Apple TV Plus เนี่ยอันนี้เขาบอกเองนะทั้ง Apple เองทั้งคนทั่วไปเองเนี่ยไม่ได้เรียกว่า Apple TV Plus เขาเรียกไปสมัครบริการ Apple TV กันเถอะอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็คุยกันในวงของ Apple นะว่าสรุปตอนนี้ก็ถึงไปแล้วแหละที่จะต้องตัดคำว่า plus ออกให้เรียกคำว่า Apple TV เฉยๆคำถามต่อมาก็คือแล้วถ้าตัดคำว่า plus ออกแล้วเนี่ยมันจะสับสนเหมือนที่ผมพูดตั้งแต่ที่แรกไหมADQ เขาบอกว่าคนทั่วไปที่ใช้บริการแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยจะแยกออกอยู่แล้วอย่างเช่นจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กล่อง Apple TV เนี่ยชื่อเต็มๆของเขาก็คือ Apple TV 4K ไม่ใช่ Apple TV เฉยๆแอปก็คือ Apple TV บริการก็คือ Apple TV และคำว่า Apple TV ที่เป็นทั้งตัวแอปแล้วก็บริการเนี่ยถูกใช้งานทั้งคนที่ใช้ Apple Ecosystem รวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยอย่างเช่นถ้าเราใช้จอ Android เราใช้ Smart TV อย่างเงี้ยการที่เราจะดาวน์โหลดแอปทีวีเข้าไปเนี่ยจะต้องเซิร์ชคำว่า Apple TV ดังนั้นเนี่ยมันจะถูกนิยามตามอันนี้ตรงนี้อยู่แล้วผมสรุปง่ายๆแล้วกันคือเหมือนEddyCoolเนี่ยเขาต้องการสื่อว่าผู้ที่ใช้บริการพวกนี้อยู่แล้วเนี่ยจะแยกแยะออกเองว่ามันคืออะไรนะแต่ว่าผมคิดว่าแรกๆเนี่ยก็จะงงอยู่นะเวลาถ้าเป็นภาษาพูดกันอย่างเงี้ยเหมือนที่ผมบอกว่าจะไปซื้อ Apple TV กันเถอะไปดู Apple TV กันเถอะไปสมัคร Apple TV กันเถอะสรุปแล้วมันคืออะไรก็ต้องใช้เวลาการปรับตัวไปณตอนนี้ Apple เริ่มเปลี่ยนนะครับคำว่า Apple TV Plusเป็น Apple TV เนี่ยในบางที่ละอย่างเช่นในการโปรโมทนะครับภาพยนตร์เรื่อง F1 The Movie อย่างเงี้ยก็มีการเริ่มใช้คำนี้แล้วว่าสามารถไปรับชมสตรีมมิ่งผ่าน Apple TV ได้ในเดือนธันวาคมเนี่ย Apple เริ่มใช้แล้วแต่ผมคิดว่า Apple น่าจะใช้อย่างเป็นทางการหลังจากที่ปล่อยอัปเดต iOS 26.1 รวมถึง tvOS 26.1 ที่มีแพลนนะครับจะปล่อยอัปเดตภายในปลายปีนี้ก็ไปแยกๆดีแล้วกันย้ำอีกที Apple TV 4K คือตัวเครื่องนะแอป Apple TV แล้วก็บริการ Apple TV มี3อันนะครับโอเคข่าวต่อมาจะเป็นเรื่องของแบรนด์ของ Apple นะครับปีนี้ทางมันมีเว็บไซต์ชื่อว่า Interbrand เขาได้จัดอันดับแบรนด์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกประจำปี 2025 ซึ่ง Apple เนี่ยก็ยังคงเป็นอันดับหนึ่งนะครับมาหลายปีแล้วโดยการพิจารณาเนี่ยเขาพิจารณารอบด้านนะครับทั้งเรื่องของการดำเนินงานทางด้านการเงินความแข็งแกร่งของแบรนด์นะครับสำหรับลูกค้าแล้วก็การแข่งขันในตลาดโดยรวมนะครับปีนี้เนี่ยทาง Interbrand นะครับเขาบอกว่าจากการจัดอันดับทั้งหมดเนี่ย100 บริษัทนะครับมีมูลค่าบริษัทเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 4.4% เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้าเพิ่มขึ้นเป็น 3.6 ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าสูงมากๆเลย Apple ในอดีตที่ผ่านมาครับเขาติดท็อป 25 เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2008 นะครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ1ในปี 2013 นะครับจากการจัดอันดับของ Interbrand ก็ถือว่าคว้าอันดับ1เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องและยาวนานด้วยมูลค่าบริษัทของ Apple ตามที่ Interbrand เขารายงานนะครับจะอยู่ที่ 470.9 พันล้านดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นมูลค่าที่ลดลงประมาณสัก 4% จากปีที่แล้วแต่ว่ามูลค่าขนาดนี้เขาก็ยังนำนะครับอันดับ2ก็คือ Microsoft นะครับที่ Microsoft เนี่ยเติบโตขึ้นนะ 10% มูลค่าบริษัทอยู่ที่ 388.5 พันล้านดอลลาร์นะครับส่วนอันดับ3อันดับ4อันดับ5เนี่ยก็จะเป็นตัว Amazon Google แล้วก็ Samsung นะครับทาง Interbrand เนี่ยเขาบอกว่า
Apple เนี่ยถึงแม้เป็นบริษัทที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกเนี่ยแต่เขาไปจับตามองการก้าวกระโดดของ Nvidia นะครับผู้ที่ผลิตชิปประมวลผลให้กับ AI อย่างเงี้ยมูลค่าแบรนด์เนี่ยเขาเพิ่มขึ้นสูงมากนะครับเพิ่มขึ้นมากถึง 116% นะครับเป็น 43.2 พันล้านดอลลาร์ขยับจากอันดับที่ 36 ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 15 ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดที่มากที่สุดของปีด้วยนะนอกจากนั้นนะครับInstagram เนี่ยก็เป็นหนึ่งบริษัทที่ก้าวกระโดดเหมือนกันเขากระโดดมาอยู่ในติดท็อป 10 นะครับ10 อันดับแรกของบริษัทที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกแล้วก็มูลค่าแบรนด์ของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณสัก 27%ส่วน Nike เนี่ยล่วงนะครับล่วงจากอันดับ 14 มาอยู่ที่อันดับที่ 23 มูลค่าลดลงถึง 26%ส่วนที่น่าตกใจก็คือ Tesla นะครับอันดับตกจากอันดับ 13 หล่นลงมาเป็นอันดับที่ 25 มูลค่าลดลงมากถึง 35% นะฮะโอ้โหดังนั้นเนี่ยในแง่ของมูลค่าบริษัทเนี่ย Apple ยังครองใจประชาชนแล้วก็ยังทำเรื่องของการเงินการตลาดได้ดีมากๆอยู่นะฮะเมื่อเทียบกับแบรนด์อื่นต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของยอดขายด้วยครับยอดขายของ iPhone 17 มันมีรายงานบอกว่า iPhone 17 เนี่ยขายดีนะครับทำให้ Apple เนี่ยสามารถชิงส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟนจาก Samsung ได้แล้วก็บี้สัดส่วนการตลาดมาติดๆเลยนะฮะ IDC เนี่ยเขาเผยว่าส่วนแบ่งตลาดในสมาร์ทโฟนของไตรมาส 3 ปี 2025 ก็คือช่วงนี้แหละของ Apple เนี่ยจะอยู่ที่ 18.2% นะครับซึ่งใกล้เคียงกับ Samsung มาก Samsung เนี่ยมีส่วนแบ่งอยู่ที่ 19% ดังนั้นเนี่ยต่างกันแทบไม่ถึง 1% แล้วนะเพราะว่าถ้าเราจำกันได้เนี่ย Samsung เนี่ยเขามีสมาร์ทโฟนหลายระดับหลายรุ่นมากๆแต่ Apple เนี่ยมันมีไม่กี่รุ่นดังนั้นเนี่ยก็สื่อได้ว่า Apple เนี่ยขาย iPhone ไม่กี่รุ่นแต่ก็ได้ยอดขายเนี่ยพอๆกับตัว Samsung เลยนะฮะรายงานเผยว่าการที่ Apple เปิดตัว iPhone 17 Series ก็เปิดขายในช่วงแรกเนี่ยมันมียอดสั่งจองเนี่ยมากกว่าตอนที่ iPhone 16 เปิดตัวครั้งแรกนะครับเยอะมากเลยเขาบอกว่าณตอนนี้นะ Apple ขาย iPhone ไปเกิน 58.6 ล้านเครื่องไปแล้วนะครับในช่วงไตรมาส 3 ปี 2025 นี้และเป็นยอดที่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วประมาณสัก 2.9% นะครับส่วน Samsung เนี่ยทำยอดขายสมาร์ทโฟนไปได้ประมาณสัก 61.4 ล้านเครื่องนะครับคิดเป็น 19% ของส่วนแบ่งตลาดเหมือนที่ผมแจ้งไปก็เป็นยอดที่เพิ่มขึ้นครับประมาณสัก 6.3% ดังนั้นเนี่ยทั้ง Samsung แล้วก็ Apple เนี่ยยอดเพิ่มขึ้นแต่ว่ายอดของ Apple เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็ใกล้เคียงกับ Samsung มากๆเลย IDC เผยว่าด้วยการมาของนวัตกรรมด้านฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์เนี่ยทำให้ลูกค้าเนี่ยสนใจสมาร์ทโฟนกลุ่มไฮเอนด์มากขึ้นและถึงแม้เนี่ยสมาร์ทโฟนไฮเอนด์จะมีราคาสูงแต่ด้วยโปรแกรมทั้งหลายอย่างเช่นโปรแกรมเทรดอินเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้ซื้อเนี่ยสามารถเข้าถึงสมาร์ทโฟนราคาสูงหรือว่ากลุ่มไฮเอนด์ได้ง่ายขึ้นจึงได้รับความนิยมมากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็คือเรื่องยอดขายก็ต้องรอดูนะครับว่า Apple จะยืนระยะการขาย iPhone 17 ได้นานสักขนาดไหนนะครับโอเคมาดูเรื่องดราม่าของ iPhone 17 ต่อเลยงงไปไก่ตาแตกก็คือมันมีรายงานบอกว่า iPhone 17 Pro Max ตัวเครื่องสีส้มอยู่ดีๆก็กลายเป็นตัวเครื่องสีชมพูโอ้โหอันนี้น่าตกใจมากเลยนะครับผู้ใช้ใน Reddit นะครับเขารายงานว่าหลังจากที่เขาซื้อตัวเครื่อง iPhone 17 Pro Max มาแล้วก็ใช้งานไปสักพักหนึ่งอยู่ดีๆเนี่ยตัวเครื่องก็เริ่มนะครับเฟดสีจากตัวเครื่องสีส้มเนี่ยเริ่มกลายเป็นสีชมพูโดยเริ่มจากที่ตัวขอบกล้องก่อนนะครับแล้วก็เริ่มกลายเป็นสีชมพูเรื่อยๆจนหน้าตอนนี้ที่เขารายงานไปนะครับเมื่อ 2-3 วันที่แล้วตัวเครื่องก็กลายเป็นสีชมพูอย่างสมบูรณ์เขาเรียกสีชมพูตรงนี้ว่า Rose Gold นะถ้าเราสังเกตในภาพเนี่ยเดี๋ยวจะให้ทีมงานขึ้นอินเสิร์ตให้ตัวเครื่องที่มันกลายเป็นสีชมพูเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่วัสดุอลูมิเนียมแทบทั้งหมดเลยนะครับตัวเครื่องที่ยังเป็นทรงสีส้มยังมีสีส้มอยู่ก็จะเป็นตรงเสาสัญญาณตรงปุ่มด้านข้างตรง Camera Control รวมถึงตัวฝาหลังเซรามิกชิลตัวเนี้ยยังเป็นสีส้มอยู่แต่ตรงอื่นเนี่ยกลายเป็นสีชมพูโรสโกไปหมดแล้วผู้ที่เจอปัญหาเนี่ยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้เอาตัวเครื่องนะครับไปติดต่อที่ Apple เพื่อหาสาเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรเขาเรียกว่าหลายคอมเมนต์ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันเยอะแยะมากบางคนก็บอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมาจากภาพ Photoshop หรือเปล่าเอาไปย้อมสีเพื่อมาปั่นกระแสหรือเปล่าทางผู้ที่เจอปัญหาเขาบอกว่าไม่ใช่มันไม่มีใครอยากทำอะไรแบบนี้หรอกนะครับและนอกจากตัวเขาเองเนี่ยก็เริ่มมีผู้ใช้ iPhone 17 Pro Max สีส้มคนอื่นเนี่ยเผยภาพเหมือนกันก็คือตัวเครื่องเนี่ยจะเริ่มกลายเป็นสีชมพูเหมือนกันบางคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นเขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นล็อตการผลิตของตัว iPhone 17 Pro Max บางล็อตเนี่ยที่มีการเคลือบสีชุบสีไม่ค่อยดีนะครับและจากการที่เคลือบสีไม่ดีเนี่ยจะให้เกิดกระบวนการออกซิเดชันนะครับที่ตัวเครื่องเมื่อเจอสารเคมีหรือว่าเจออะไรบางอย่างแล้วเนี่ยสีก็จะผิดเพี้ยนไปซึ่งเหตุการณ์แบบนี้มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วกับสมาร์ทโฟนหลายแบรนด์รวมถึงมันมีผู้ใช้ในไทยเนี่ยก็มาคอมเมนต์เหมือนกันว่าเขาใช้ iPhone 11 Pro นะครับเมื่อก่อนเป็นตัวเครื่องสีเขียวอยู่ดีแล้วใช้ไปใช้มาตัวเครื่องก็เริ่มกลายเป็นสีเหมือนสีเทเนียมสีลุ้งๆริ้วๆสีด้านๆก็ไม่รู้ว่าเกิดขึ้นมาจากอะไรดังนั้นเนี่ยณตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลนะครับที่สรุปสาเหตุว่ามันเกิดมาจากอะไรนะฮะต้องรอดูกันว่า
เขาจะแก้ไขปัญหายังไงและ Apple จะบอกว่ายังไงคือข่าวนี้มันเกิดขึ้นมาสัก 2-3 วันแล้วแหละแล้วก็พอเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็เริ่มมีคนที่จะมาบอกว่าเจอเหมือนกันบางคนเจอมากเจอน้อยก็แล้วแต่สถานการณ์คนไทยมีมาบอกบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะขึ้นอินเสิร์ตให้แต่ว่าในภาพเนี่ยผมดูไม่ออกว่าสีมันต่างตรงไหนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับจากเหตุการณ์ที่สีตัวเครื่องสีส้มเปลี่ยนไปเป็นสีชมพูตัวนี้มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่า1ปัญหาจุดกวนใจของ iPhone 17 Pro แล้วก็17 Pro Max อีกแล้วเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยมันเคยมีเหตุการณ์ scratch gate ก็คือตัวเขาเรียกว่าขอบพื้นที่กล้องหลังเป็นรอยง่ายดังนั้นเรื่องสีส้มเนี่ยก็เป็น1จุดที่ทุกคนต้องกังวลนะใครที่ใช้สีส้มอยู่ก็ลองดูเครื่องตัวเองว่ามีปัญหาเรื่องนี้หรือเปล่านะครับมาต่อมาจะเป็นเรื่องของข่าวลือของสินค้าใหม่กันบ้างนะครับจริงๆข่าวลือของสินค้าใหม่ Apple เนี่ยมีเยอะนะแต่ผมจะคัดมาให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนี้แล้วกันก็คือเรื่องของ Mac เมื่อไม่นานมานี้ Apple เพิ่งเปิดตัว MacBook Pro ชิป M5 ไปหลายๆคนก็เริ่มสอบถามแล้วว่าMac mini Mac Studio รวมถึง MacBook Air รุ่นใหม่เนี่ยจะเปิดตัวเมื่อไหร่ตอนนี้ก็มีรายงานมาแล้วนะครับมันมีรายงานจากมาร์ค เกอร์แมนเองนะฮะคนนี้แม่นยำแน่ๆผมเรียกว่าเป็นวงในของ Apple แล้วกันเขาได้รายงานข้อมูลนะครับว่า MacBook Air ชิป M5 จะเปิดตัวในช่วงต้นปีถึงกลางปี 2026 แล้วก็ณตอนนี้นะครับ Apple กำลังพัฒนา Mac mini รวมถึง Mac Studio รุ่นใหม่ด้วยเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลตรงนี้กันมาร์ค เกอร์แมนเนี่ยเขาบอกว่า Apple จะเปิดตัว MacBook Air ชิป M5 ในช่วงฤดูใบไม้ผลิปี 2026 ของอเมริกาก็คือในช่วงต้นหรือว่ากลางปี 2026 นั่นแหละครับและในช่วงเดียวกันเนี่ยก็จะมีตัว MacBook Pro ชิป M5 Pro และ M5 Max เปิดตัวด้วยถ้าเราเห็นเนี่ย Apple เนี่ยเพิ่งเปิดตัว MacBook Pro 14 นิ้วชิป M5 ไปไม่มี MacBook Pro 16 นิ้วแล้วก็ยังไม่มีรุ่นชิป M5 Pro M5 Max ดังนั้นเนี่ยไอ้กลุ่มพวกเนี้ยน่าจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้าและนอกจาก MacBook Air แล้วนะครับก็มีรายงานว่า Apple กำลังพัฒนา Mac mini รวมถึง Mac Studio รุ่นชิป M5 ใหม่ด้วยแต่ว่าเรื่องของการเปิดตัวเนี่ยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่แต่ผมคิดว่าก็น่าจะใกล้ๆกันนั่นแหละครับมาดูเรื่องของ MacBook Air กันบ้างนะครับ MacBook Air เนี่ยรายงานเผยว่ารุ่นใหม่เนี่ยก็จะยังคงใช้ดีไซน์เดิมเลยไม่มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า MacBook Air เนี่ยเพิ่งได้รับการปรับดีไซน์ใหม่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาแล้วก็จะเน้นเรื่องของการอัปเกรดชิปอัปเกรดสเปคให้มันใหม่มากกว่านะครับส่วน MacBook Pro เนี่ยรายงานผมแยกเป็น2ส่วนแล้วกันเขาเรียกว่าเป็น MacBook Pro ต้นปีกับ MacBook Pro ปลายปีเดี๋ยวว่า MacBook Pro ปลายปีเนี่ยผมจะพูดในข่าวหน้านะครับ MacBook Pro ต้นปีเนี่ยก็น่าจะใช้ดีไซน์เดิมเหมือนกันนับอัปเกรดชิปใหม่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะฮะ MacBook Air เนี่ยรายงานเผยว่าด้วยความที่เขายังทำตลาดได้อยู่นะครับมันก็เลยจะต้องมีการอัปเกรดรุ่นนี้เพื่อให้ใช้สเปคที่ทันสมัยแต่ว่ามันก็มีอีกหนึ่งข่าวที่เริ่มพูดถึงกันก่อนนั่นเนี่ยก็คือตัว MacBook ราคาประหยัดก็คือ MacBook ชิป A18 Pro หรือว่า MacBook ชิป A19 Pro ตัวเนี้ยในรายงานเนี่ยไม่มีการพูดถึงนะแต่ผมคิดว่าถ้า Apple จะเปิดตัวเนี่ยก็อาจจะเปิดตัวในช่วงต้นปี 2026 พร้อมๆกับตัว MacBook Air นั่นแหละก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับโอเคอันนี้ก็คือเรื่องของ Mac 3 รุ่นที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงMac 4 รุ่นสิที่มีโอกาสจะเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้ามาโอเคเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ MacBook Pro กันก่อน MacBook Pro เนี่ยเหมือนที่ผมเกริ่นไว้ว่ามันอาจจะมีรุ่นต้นปีแล้วก็ปลายปีรุ่นต้นปีเนี่ยก็จะอาจจะเป็นตัว MacBook Pro 16 นิ้วหรือว่า MacBook Pro 14 นิ้วชิป M5 Pro M5 Max เปิดตัวอันนี้ก็คือใช้ดีไซน์เดิมทั้งหมดเลยครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเน้นอัปเกรดชิปมากกว่าแต่ในช่วงปลายปีเนี่ยมันมีรายงานบอกว่า Apple อาจเปิดตัว MacBook Pro หน้าจอ OLED รองรับทัชสกรีนนะฮะโอ้โหอันนี้คือเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากรายงานนี้นะครับบอกว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีการอัปเกรดดีไซน์ใหม่เป็นดีไซน์ที่ Apple ไม่ได้อัปเกรดมานานแล้วนะครับถ้าเราสังเกตดูว่า Apple เนี่ยยังคงใช้ดีไซน์เดิมเนี่ยมาหลายปีดังนั้นในช่วงปลายปี 2026 เนี่ยก็อาจจะมีการยกเครื่องใหม่การยกเครื่องใหม่ทำอะไรบ้างมาพูดถึงเรื่องของหน้าจอก่อน MacBook Pro ในรุ่นปลายปี 2026 นะครับจะมีการเปลี่ยนหน้าจอจาก Mini LED กลายมาเป็นหน้าจอ OLED เปลี่ยนรอยบากหน้าจอนะครับให้เป็นรูบนจอด้วยแล้วก็ตัวหน้าจอเนี่ยจะรองรับการสัมผัสหน้าจอหรือว่าทัชสกรีนเอาง่ายๆเหมือนกับเราเอา iPad มาตั้งบนเครื่อง Mac แล้วก็ใช้งานนั่นเองรายงานนะครับเผยว่าตัวเครื่องนอกจากจะมีการอัปเกรดเรื่องของหน้าจอไปใช้หน้าจอ OLED แล้วก็จะมีการปรับดีไซน์ตัวเครื่องให้บางแล้วก็เบาลงด้วยรวมถึงการปรับปรุงบานพับของหน้าจอนะครับให้มีความแข็งแรงทนทานมากขึ้นเพราะว่าถ้าหน้าจอมันสัมผัสได้เราแตะหน้าจอแบบนี้ตัวเครื่องมันก็จะเคลื่อนแบบนี้ถ้าบานพับไม่แข็งแรงเนี่ยตัวเครื่องก็อาจจะเสียหายง่ายด้วยนะครับรายงานเผยว่าแม้ตัว MacBook Pro รุ่นใหม่นะครับ
จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED แล้วก็สัมผัสหน้าจอได้แต่ตัวเครื่องเนี่ยก็ยังจะคงมีคีย์บอร์ดแล้วก็ trackpad ไปให้ใช้งานอยู่การที่ทำให้ตัวหน้าจอสัมผัสได้เนี่ยก็เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ MacBook Pro รุ่นใหม่ช่วงปลายปี 2026 มีรายงานเผยว่าจะใช้ตัวชิป M6 นะครับซึ่งจะต่างกับตัวต้นปี 2026 ที่ใช้ชิป M5 Pro M5 Max ดังนั้นเนี่ยก็แยกกันชัดเจนนะช่วงปลายปีก็จะได้ใช้ชิปที่ใหม่กว่านะครับรายงานเผยว่า Apple เนี่ยจะทดสอบเรื่องของระบบ Touch Screen ของตัว MacBook Pro ก่อนนะฮะก่อนที่จะไปใช้งานถ้ามันโอเคสำเร็จแล้วก็ได้รับฟีดแบ็กที่ดีตัวหน้าจอสัมผัสได้นะครับบน Mac เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ใน Mac รุ่นอื่นๆด้วยอย่างเช่นอาจจะเป็น iMac หรือเปล่านะฮะก็ต้องรอดูกันรวมถึง MacBook Air ด้วยนะก็มีโอกาสเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้ Apple เคยทดสอบนะครับในการเอาระบบสัมผัสตัวนี้มาใช้ก่อนถ้าเราจำกันได้ก็จะเป็นตัว MacBook Pro ปี 2016 ที่มาพร้อมกับ Touch Bar ตัวนั้นเนี่ยแรกๆก็ได้รับความนิยมอยู่นะแต่หลังมาเนี่ยกระแสมันไม่ค่อยโอเคนะครับสุดท้าย Apple ก็ถอด Touch Bar ออกไปในปี 2021 ผมคิดว่าหน้าจอสัมผัสบน MacBook Pro เนี่ย Apple ก็ได้ทดสอบแบบนี้เหมือนกันลองทดสอบดูซิสักปี 2 ปีถ้าโอเคเนี่ยก็ใช้ต่อแต่ถ้าไม่โอเคเนี่ยก็เปลี่ยนแล้วก็หรือว่าถอดออกแล้วไปใช้อย่างอื่นนะครับสำหรับการเปิดตัวนั้นเนี่ยก็มีบางรายงานนะครับเผยว่า Apple อาจเปิดตัว MacBook Pro หน้าจอ OLED แบบสัมผัสได้เนี่ยในช่วงปลายปี 2026 หรือไม่ก็ช่วงต้นปี 2027 นู่นนะครับก็ต้องรอดูกันว่าเป็นอย่างไรถ้าเปิดตัวในปี 2026 เนี่ยก็ถือว่าจะมี MacBook Pro เนี่ยเปิดตัวถึง 2 รุ่นในปีเดียวเลยนะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของข่าวลือ MacBook คิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสรุปข่าวประจำสัปดาห์อัปเดตวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2568 ถ้าใครอยากดูข่าวสารเพิ่มเติมเหมือนที่ผมบอกไว้สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ iPhone Mode รวมถึง Facebook iMode ของเรานะครับก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานของเราด้วยคลิปนี้ผมเต้นเนื้อมดขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ